ขอเชิญทุกท่านพับกบพบกันตอนที่1ในการผลิตทองคำครับพี่ป้อมครับระเบิดที่เราใช้มันคือแบบไดนาไมต์หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับของระเบิดที่เราใช้มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น emulsion มันเป็นเหมือนกับสารละลายแต่มันไม่ใช่เป็นน้ำเลยมันก็จะออกเป็นตืดๆหน่อยระเบิดกันแบบนี้บ่อยไหมครับพี่1 วันเราก็จะแค่1 ครั้งจะไม่มีแบบ2 ครั้งต่อวันแต่1 อาทิตย์อาจจะมีทั้ง2 หรือ 3 ครั้งเคสทราบไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยมีแม่น้ำนะนี่เขาระเบิดไปเรื่อยๆจนเป็นรูขนาดนี้จริงปะเนี่ยที่นี่มีพญานาคไหมครับพี่ไม่มีอันนี้ก็จะเป็นน้ำฝนที่เราสะสมมาเรื่อยๆสะสมซึ่งตัวนี้ก็บางส่วนก็จะเอาไปใช้ในโรงงานแล้วทำไมสีมันเขียวขนาดนี้ครับพี่สีมันเขียวเนี่ยเนื่องจากมันจะมีตัวในส่วนของแร่ทองแดงถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยน้ำมันใสแต่เพียงเนี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนการสะท้อนของแสงอาทิตย์ทำให้เห็นว่าน้ำมันออกเป็นสีเขียวแต่ถ้าเราไปดูใกล้ๆมันก็จะเป็นน้ำใสเลยเพราะมันก็คือน้ำฝนนี่เองดีละวันนี้ได้ยินชื่อเหมืองทองอัครามานานละอยากรู้จริงว่าไอ้เหมืองทองเนี่ยมันทำยังไงทำแบบไหนแล้วกว่าจะได้มาเป็นทองหน้าตาเป็นไงวันนี้น่าจะได้ดูทุกขั้นตอนเนาะครับเมื่อระเบิดเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อครับผมอันนี้คือหลังจากที่เราทำการระเบิดเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราเรียกการวางเอาไลน์คือการกำหนดพื้นที่ว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นสินแร่พื้นที่ตรงไหนเป็นดินทิ้งเวลาที่เราระเบิดนะครับเราไม่ได้ระเบิดเพื่อจะเอาสินแร่อย่างเดียวเราจะระเบิดทั้งสินแร่แล้วบางส่วนมันก็จะเป็นดินทิ้งเพราะไม่งั้นถ้าเราไม่ระเบิดชุดนี้ออกเราก็จะเดินหน้าทำงานต่อเนื่องไม่ได้สินแร่ที่ว่านี่คือเราคาดว่าจะมีทองอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ถูกต้องส่วนดินทิ้งก็คือเราคิดว่ามันเป็นดินเป็นหินจะไม่มีเลยหรืออาจจะมีน้อยมากแล้วทำแล้วไม่คุ้มเราก็จะตีไปเป็นดินทิ้งจากริบบิ้นสีเหล่านี้ครับมันบอกอะไรเราครับริบบิ้นสีชมพูก็คือสินแร่เกรดสูงถัดลงมาสีเหลืองก็เป็นสินแร่เกรดต่ำส่วนที่เป็นดินทิ้งจะเห็นเป็นริบบิ้นสีขาวสินแร่เกรดสูงที่เป็นริบบิ้นสีชมพูเนี่ยในหิน1 ตันมีทองแค่ 0.5 กรัมนี่คือเกรดสูงนี่คือเกรดสูงเดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันครับตอนที่เราเปิดเหมืองใหม่ๆเนี่ยเกรดเฉลี่ยของเกรดแร่สูงเนี่ย3 กรัมกว่าเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยราคาทองมันน้อยมันต่ำมันต้องการเกรดแร่ที่ค่อนข้างสูงถึงจะทำให้มีกำไรได้แต่สภาพปัจจุบันเนี่ยราคาทองมันสูงเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการเกรดแร่ที่มันสูงมากก็สามารถทำกำไรได้แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าพื้นดินที่ดินตรงไหนมันมีทองคำครับถ้าเป็นในเหมืองนะครับก่อนที่เขาจะขุดเขาจะมีการเจาะที่เราเรียกว่าเกรดคอนโทรลเจาะเพื่อให้รู้ก่อนว่าบริเวณไหนที่มันมีทองบริเวณไหนที่มันไม่มีทองก่อนที่จะทำการระเบิดซึ่งพอจะทำการระเบิดเนี่ยเขาก็จะใส่ลูกบอลเข้าไปในหลุมเพื่อหลังระเบิดเนี่ยเราจะได้รู้ว่าไอ้จุดที่มันเจอแร่เนี่ยมันขยับไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมเสริมตรงนี้นิดนึงก็คือลองจินตนาการดูนะครับว่ากล่องสีขาวนี่คือแร่กล่องข้างๆสีดำคือดินทิ้งเวลาเราระเบิดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีการขยับซ้ายขวาขยับหน้าหลังหรือขยับขึ้นลงถ้าเราไม่มีการเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าพอหลังจากระเบิดเนี่ยไอ้กล่องขาวที่เป็นสินแร่เนี่ยสมมติมันขยับไปเนี่ยมันไปกี่เมตรถ้าเรายังคิดว่ามันไม่ขยับเราไปดูตำแหน่งเดิมมันจะกลายเป็นดินทิ้งนั่นเท่ากับว่าเราตักแร่เอาไปทิ้งเราก็เลยเอาเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วยใน1พื้นที่ที่เราระเบิดเนี่ยเราจะมีการเจาะหลุมแล้วเอาลูกบอลเนี่ยหย่อนลงไปเราก็จะทราบพิกัดลูกบอลนี้ก่อนระเบิดพอเราระเบิดเสร็จปุ๊บเราใช้เครื่องมือมาจับพิกัดมาใหม่เอาไปเข้าประมวลผลโปรแกรมเราก็จะทราบว่ามันขยับไปขวามือ3 เมตรมันขยับถอยหลังออกมา1 เมตรระเบิดแล้วมันขยับสูงขึ้น1 เมตรเราก็จะมาปรับไอ้ตัวกล่องขาวที่เราวางไว้เบื้องต้นเนี่ยแหละครับเราก็จะไม่เสียแร่ในขณะเดียวกันถ้าดินทิ้งเกิดมันขยับเข้ามาในโซนแร่เราดินทิ้งไปป้อนเข้าโรงงานเราก็เสียพลังงานเปล่าๆเสียค่าใช้จ่ายโดยฟรีๆทั้ง2 ด้านแล้วไอ้ดินทิ้งที่ว่าเนี่ยเราไปทิ้งไหนครับข้างหลังที่เห็นเป็นแนวต้นไม้เขียวๆอันนั้นคือกองดินทิ้งเราเอามากองแต่ว่ายังอยู่ในเขตประธานาบัตรเรานะครับเราไม่สามารถเอาดินทิ้งเหล่านี้ออกไปนอกเขตประธานาบัตรได้กฎหมายบอกไว้ชัดเจนครับว่าห้ามเอาอะไรออกไปข้างนอกแม้แต่ก้อนเดียวก็ไม่ได้พอเราไปกองเนี่ยเราต้องมีการทำแผนนั่นคือทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำการฟื้นฟูโดยการปลูกต้นไม้พอสุดท้ายมันก็จะเหมือนเป็นเขาลูกหนึ่งไอ้นั้นคือผ่านการฟื้นฟูมาแล้วมันไม่ได้งอกตามธรรมชาติเหรอครับพี่คือเราต้องเอาแก้วไม้ไปปักเราต้องเอาไปปลูกเพิ่มก่อนผมมาที่นี่ผมเข้าใจว่าการมาเหมืองทองมันจะเป็นดินน้ำตาลแล้วเราก็มีคนมาล่อนกันเยอะๆไม่ใช่แต่อันนี้มันเป็นหินก้อนแข็งๆทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับพี่แหล่งแร่ทองคำเนี่ยมันมีอยู่2แบบที่เกิดกับหินแข็งหรือหินดานก็คือหินที่เรายืนอยู่เนี่ยครับเป็นหินที่มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วกับแหล่งแร่ทองอีกแบบหนึ่งที่มันเกิดอยู่ที่หนึ่งแต่ว่ามันถูกกระบวนการปลู
พังของหินมีกระบวนการพัดพาจากลำห้วยลำคลองต่างๆพัดพาไปกองเป็นชั้นกระสะไอ้พวกนั้นแหละครับที่ชาวบ้านเขาเอาไปล่อนกันเหมือนแหล่งทองบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ที่ดังๆเมื่อที่เป็นทองโบราณเมื่อก่อนเนี่ยครับแล้วในไทยครับมีแหล่งทองทั้งที่แบบล่นๆหรือทั้งที่นี่ครับมีอยู่ทั้งหมดกี่ที่ครับจริงๆแหล่งพบทองในประเทศไทยน่าจะมีประมาณ200แห่งทั่วประเทศแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นแหล่งเล็กๆที่มันไม่มีคุณค่าในเชิงเศรษฐกิจที่เนี่ยครับที่มันมีมูลค่าในเชิงพาณิชย์สามารถทำเป็นเหมืองทองได้เมื่อก่อนก็จะมีอีกที่หนึ่งที่จังหวัดเลยแต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วณปัจจุบันเนี่ยเหลือที่เดียวแล้วไอ้200ที่เนี่ยครับเรารู้ได้ไงว่าเฮ้ยตรงนี้มีทองตรงนี้มีทองถ้าดูผ่านตาเนี่ยก็คือมันก็คือป่าจริงๆมันมีประวัติการสำรวจของประเทศไทยมีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับแต่ว่าโมเดิร์นขึ้นมาหน่อยสมัยใหม่มาหน่อยก็ตั้งแต่ปี 2520 เป็นต้นมาเนี่ยหลักๆก็จะจากกรมทรัพยากรธรณีซึ่งเขาจะเก็บรวบรวมข้อมูลทำแผนที่ทั่วประเทศแล้วก็จะรู้ระบุว่าตรงไหนเป็นแหล่งที่พบทองบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองที่ใช้เรียงตามชั้นกระสะที่ว่าเนี่ยครับในลำห้วยลำคลองไอ้ทองที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่ตรงนั้นนะผมเห็นว่ามันเป็นหินก้อนใหญ่ๆทำไมทองมาถึงเกิดในที่แบบนี้ได้ครับทองมันไม่สามารถจะเกิดได้ทุกที่นะครับมันจะเกิดได้เฉพาะในบริเวณที่ใต้พื้นโลกเนี่ยมันมีความร้อนแล้วก็มีน้ำแร่เคยไปน้ำพุร้อนกันไหมครับครับอันนั้นแหละครับคือน้ำพุร้อนก็คือน้ำแร่ร้อนที่มันขึ้นมาจากใต้ผิวดินเวลาที่มันขึ้นมาเนี่ยเจอสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมถ้าน้ำแร่อันนั้นมีทองเกิดร่วมด้วยนะครับมันก็จะสะสมตัวกลายสภาพเป็นของแข็งอยู่ในหินซึ่งลักษณะของสายแร่ทองย้อนดูนู่นนะผนังด้านหลังเห็นสีขาวๆนู่นไหมครับไอ้สีขาวๆแนวตั้งพวกนั้นแหละครับเป็นสายแร่ควอร์ตสายแร่ควอร์ตที่มันจะมีทองคำเกิดร่วมด้วยเวลาที่มันขึ้นมามันจะเป็นน้ำแร่มันจะเป็นสารละลายแต่พอขึ้นมาในจุดที่เหมาะสมเนี่ยมันจะกลายเป็นของแข็งตัวแทรกตัวอยู่ตามรอยแตกของหินทองก็จะเกิดอยู่ในสายแร่ควอร์ตนี้ด้วยที่นี่เริ่มมาทำเป็นเหมืองกี่ปีแล้วครับเริ่มผลิตทองก้อนแรก 2544 เริ่มสำรวจเจอว่าตรงนี้น่าจะมีทอง 2,530 ใช้เวลา 14 ปีถึงจะสามารถผลิตทองคำก้อนแรกได้และก็ผลิตมาจนถึงปัจจุบันครับผลิตมาจนถึงปัจจุบันแล้วทองที่ผลิตจากที่นี่ครับเราขายในประเทศหรือว่าเราส่งออกครับพอเราผลิตได้ปุ๊บเราจะต้องส่งไปโรงสกัดเพื่อแยกเป็นโลหะทองคำกับเงินบริสุทธิ์ก่อนซึ่งตรงเนี้ยพอโรงสกัดทำเสร็จปุ๊บเรียบร้อยขายในประเทศเราเองข้อดีก็คือลดการนำเข้าเพราะจริงๆบ้านเราเนี่ยนำเข้าพวกโลหะพวกทองคำพวกเงินเนี่ยสูงมากตัวนี้ก็จะไปช่วยลดในเรื่องของการนำเข้าของประเทศเราแล้วไอ้เครื่องที่เป็นเสาๆตรงนู้นอันนั้นคืออะไรครับพี่ตัวนั้นจะเป็นเครื่องสำหรับเจาะเพื่อเตรียมงานระเบิดตรงพื้นที่ตรงนั้นซึ่งการเจาะเนี่ยจะเจาะเป็นลักษณะแนวดิ่งเหมือนเครื่องเจาะน้ำบาดาลก็โดยปกติเนี่ยเราระเบิดครั้งหนึ่งเนี่ยความลึกประมาณ9 เมตรพอระเบิดขึ้นมาปุ๊บตอนหลังจากที่เข้ามาขุดตักมาขนย้ายสินแร่เนี่ยก็จะแบ่งเหมือนกับเป็นขนมชั้นเราระเบิด9 เมตรมันอาจจะฟูขึ้นมานิดนึงได้ประมาณสัก10 เมตรเราก็แบ่งเป็น3 ชั้นละประมาณ3 เมตรครึ่งพอเคลียร์หมดปุ๊บก็ย้ายไปหน้างานถัดไปมันก็จะเป็นลูปลักษณะการทำงานอย่างเจ้า Excavator เนี่ยไอตัวใหญ่ๆตักใหญ่ๆเนี่ยอันนั้นราคาเท่าไหร่พี่คร่าวๆประมาณ135 ล้านแล้วรถบรรทุกที่มารับหินไปประมาณ35ไอเครื่องเจาะหย่อนระเบิดเท่าไหร่ครับน่าจะมีไม่ต่ำกว่า25ครับของแพงทั้งนั้นคือจะบอกว่าถ้าคุณดูเราถ่ายมุมนี้คุณอาจจะคิดว่าเป็นรถตักไซส์ธรรมดาแต่ถ้าคุณได้เห็นตอนเรานั่งรถกระบะมาแล้วสวนมันคันใหญ่ท่วมหัวยางนี่ใหญ่มากนะถ้าอยากเปลี่ยนยาง4 ล้อยางเท่าไหร่ครับ400,000มั้งเส้นละ400,000ยาง400,000น่าจะขยับเป็น4 ล้อ6แล้วเหรอ6แล้ว6 4 24 2 ล้าน 4แล้วเวลาขนมันขนได้ทีละกี่ตันนะครับที่เมื่อกี้เราเห็นคันใหญ่สู่ตอง7ถ้าทะลุว่า777ได้ประมาณ100 ตันในส่วนของรถบรรทุกเนี่ยเนื่องจากมันใหญ่เราคำนึงเรื่องความปลอดภัยดังนั้นพนักงานขับรถที่เป็นผู้รับเหมาหลักของเราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้ทางผู้หญิงเป็นคนขับหลายคนอาจจะงงเราผู้หญิงมาขับรถยักษ์อย่างนี้ได้หรอได้ข้อดีที่เขาวิจัยมาเขาบอกว่าผู้หญิงใจเย็นอารมณ์ไม่ร้อนเหมือนกับผู้ชายเราแสดงว่าถ้าย้อนกลับไปหลายๆปีมันต้องมีคนขับไอ้แบบนี้แข่งกันแน่เลยอันนี้จริงไหมพี่นัทจริงไหมผู้หญิงใจเย็นก็เป็นบางช่วงเวลาส่วนใหญ่จะเย็นก็เวลาเราทำอะไรไม่ค่อยดีจะเริ่มร้อนครับผมเสริมนิดก็ได้ครับว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะมีชีวิตกลางคืนรวมกลุ่มกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็จะไม่ค่อยมีในเรื่องของแอลกอฮอล์หลายคนไม่ทราบว่าตอนเรามาถึงที่นี่หน้างานถ่ายทำตอนเช้าเป่าแอลกอฮอล์ผมมากลัวมากเลยกลัวเขาให้พี่โค้ชเป่าเนี่ยผมดื่มน้อยเลยเมื่อวานกลัวเป่าก็เลยแบบต้องดื่มเพราะต้อง0นะถึงเข้ามาได้ใช่0.0เพราะนั้นวันนี้บอกเลยตอนเย็นเต็มคราบแน่นอนตอนนี้อยู่ประมาณชั้น4ได้ไหมพี่น่าจะเกินแล้วครับเกือบ20เมตรชั้น5ชั้น6แล้วครับแล้วทางเดินแบบโคตรน่ากลัวตอนนี้พี่โค้ชนั่งหน้าซีดอยู่ใช่ที่เราเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองคุณผู้ดู
ครับช่วยพิมพ์ให้กำลังใจในคอมเมนต์พี่โค้ชหน่อยนะครับ อันนั้นไม่ใช่ว่าแบบควงสาวนะกลัวความสูง หน้ามืดตั้งแต่วันนั้นแล้วที่ลงเรือเมาเรือนี่ก็สู้นะขั้นตอนแรกครับด้านขวามือเกิดอะไรขึ้นครับพี่ ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ ของใหญ่สดตรงนู้นใช่ไหมครับ ทั้งแนวเลยครับอันนี้คือสินแร่ที่เราได้จากบ่อเหมืองขั้นตอนที่ 1พอเราระเบิดเนี่ยมันจะมีเป็นก้อนใหญ่ๆที่เราเห็นเราต้องมาบดเพื่อลดขนาดมันลงก่อนการบดหยาบจะใช้วิธีการบีบอัดกระแทกขนาดมันก็จะเหลือประมาณสักใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึงประมาณแค่นี้กองที่เห็นถัดมานี่ผ่านขั้นตอนการบดหยาบแล้วกระบวนการถัดไปเราจะต้องเอาหินพวกนี้ครับมาบดให้เปลี่ยนสภาพเป็นน้ำโคลนเราก็เลยต้องเอาหินตัวนี้เข้ามาในหม้อบดด้านขวามือไอตัวโม่อันนี้มันเหมือนกับโรงปูนป่ะครับที่มีลูกเหล็กอยู่ข้างใน ถูกต้อง ช่วยบดละเอียดมัน เราป้อนหินเข้าไปเราเติมน้ำเข้าไปเราเติมปูนขาวเข้าไปเพื่อให้ค่า pH ให้มันเป็นด่างบดจนกระทั่งละเอียดเป็นน้ำโคลนเรามี2โรงงาน1โรงงานจะมีตัวเนี้ยที่บดเนี่ยครับถ้าเห็นจะมี2ตัวทำไมต้องมี2ตัวแรกเนี่ยการทำงานคือใช้การตกกระแทกหน้าตามันจะสูงแต่มันจะแคบเราต้องการให้ลูกเหล็กเนี่ยตกสูงกระแทกหินมันก็จะเป็นการลดขนาดไปในตัวหม้อบดที่2จะเป็นการขัดสีซะส่วนใหญ่จะยาวแต่จะเตี้ยกว่าลูกเหล็กที่ใช้จะเล็กกว่าลูกเหล็กขนาด6เซนติเมตรตัวแรก 12.5 เซนติเมตรลูกหนึ่งประมาณ10 กิโลผมชอบวิธีการหนึ่งที่มันฉลาดมากเลยพอรถที่เราเห็นน่ะต้อง7จะมาจอดข้างบนครับจอดที่มันสูงกว่าแล้วมีการค่อยๆเคลียร์ลงมาก็จะประหยัดพลังงานเขาจะเทท้ายลงมาน้ำลงมาแล้วมันก็จะประหยัดพลังงานที่จะลงมาด้วยต้องเมื่อกี้ที่อธิบายไปนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือหินที่เป็นก้อนใหญ่ๆเราบดจนมันละเอียดถามว่าละเอียดขนาดไหนละเอียดขนาดถ้าเราสัมผัสเนี่ยเหมือนกับเป็นผงแป้งเลยพอเราผสมน้ำปุ๊บลักษณะมันก็จะเป็นน้ำโคลนเหมือนที่เห็นที่อยู่ในถังตรงนี้หน้าที่ถังตัวนี้ก็คือเราจะดึงทองออกจากเนื้อหินจะมีการใช้ตัวโซเดียมไซยาไนด์สารละลายมีการเติมออกซิเจนเราจะเห็นในถังมันจะเป็นปุดๆอย่างนี้เราก็มีใบกวนให้มันเข้ากันไซยาไนด์ก็จะไปจับทองออกมาจากเนื้อหินแต่เนื่องจากทองเนี่ยมันยังปนอยู่ในน้ำโคลนเราจะแยกทองออกมาได้ยังไงผมมีของวิเศษให้ดูของวิเศษตัวนี้ก็คือเราเรียกว่าเม็ดถ่านกำมันเป็นถ่านที่ทำมาจากกะลามะพร้าวนี่เองหน้าที่มันก็คือเราจะใส่พวกนี้ลงไปทุกถังตัวทองที่มันถูกสารเคมีดึงออกมาแล้วเนี่ยมันจะมาเกาะเข้าตามรูพุนของตัวนี้เราอาจจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรแต่ถ้าเราไปส่องกล้องจุลทรรศน์นะครับมันจะเป็นรูพุนเหมือนกับฟองน้ำตัวทองเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ตามรูพุนของตัวเม็ดถ่านพอทองมันอยู่ในตัวเม็ดถ่านนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องเอาเม็ดถ่านตัวนี้แยกออกจากน้ำโคลนเราก็สูบไปกรองที่ตะแกรงพอเราได้ตัวนี้ปุ๊บผมยกตัวอย่างเช่นเม็ดถ่านตัวนี้น้ำหนัก1 ตันอาจจะมีทองตอนนี้ประมาณ400 กรัมขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะดึงทองเนี่ยออกมาจากเม็ดถ่านยังไงเราก็เอาเม็ดถ่านตัวนี้ไปต้มให้ความร้อนมันแล้วก็เติมไซยาไนด์เหมือนกันทองที่อยู่ในตัวเม็ดถ่านเนี่ยก็จะออกมาอยู่กับน้ำจนสุดท้ายเราจะได้ตัวสารละลายทองเข้มข้นหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าน้ำทองเป็นสารละลายใสที่มีทองกับเงินอยู่ในตัวน้ำตัวนั้นแล้วเราถึงจะค่อยเอาไปเข้าเซลล์ไฟฟ้าในห้องทองตะกี้ได้ยินคำว่าไซยาไนด์คือเรายืนตรงนี้เราไม่ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันหรอครับหรือว่ามันเป็นยังไงครับพอเราได้ยินชื่อไซยาไนด์เราอาจจะค่อนข้างกังวลว่าเฮ้ยมันอยู่ในยาฆ่าแมลงมันอยู่ในพวกยาปราบศัตรูพืชเราก็จะมีมาตรฐานในการใช้ขั้นตอนที่1ตอนที่เราบดเนี่ยเรามีการเติมปูนขาวเราเพิ่มค่าความเป็นด่างก่อนคือไซยาไนด์เนี่ยถ้ามันอยู่ในรูปที่มันเป็นด่างเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนรูปเป็นแก๊สอันนี้คือเราควบคุมขั้นที่1อันที่2ปริมาณที่เราใช้เนี่ยถือว่าน้อยมากที่เห็นอย่างเงี้ยครับเราอาจจะเติมเนี่ยความเข้มข้นไซยาไนด์เนี่ยแค่ประมาณ150ส่วนในล้านส่วนหรือที่เราเรียกว่า150 ppm เราก็มีมาตรการตรวจสอบเราจะมีเครื่องตรวจวัดแก๊สไซยาไนด์ที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงกล่องตัวนั้นมันจะตลอดเวลา24 ชั่วโมงค่า 0.0 เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิน5 ppm ตัวนี้จะเตือนทันทีพนักงานที่ทำอยู่ข้างบนก็จะต้องออกจากพื้นที่แต่ถามว่าเกณฑ์5 ppm เนี่ยยังถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ปลอดภัยเพราะโดยมาตรฐานขีดจำกัดเนี่ยถ้ามีความเข้มข้นของแก๊ส10 ppm เรายังสามารถทำงานได้ตั้ง8 ชั่วโมงแต่ตอนนี้เราตั้งเกณฑ์ให้มันเข้มงวดขึ้นเหลือแค่ 4.7 หรือ5 ppm แค่นั้นทีนี้เนี่ยพอมีการใช้ไซยาไนด์แล้วหลังจากนั้นนะครับมันมีการบำบัดไหมครับมีครับตอนที่เราใช้เนี่ยเราจะเติมแค่ต้นทางอย่างเดียวเราไม่ได้เติมทุกถังนะครับส่วนปลายทางมันก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 20-30 ppm เราจะต้องไปเข้ากระบวนการกำจัดไซยาไนด์ก่อนพอกำจัดไซยาไนด์เสร็จปุ๊บไอ้ตัวนี้พอเราดึงทองออกมาได้หมดละเราจะเรียกว่าหางแร่ละหรือกากแร่เราจะต้องสูบไปเก็บตรงบ่อที่เราสร้างขึ้นมาคือทุกอย่างเนี่ยน้ำของแข็งเนี่ยจะไม่มีการปล่อยออกข้างนอกโดยเด็ดขาดไอ้แทงน้ำอันนี้เรามีกี่อันครับพี่โรงงานนี้เรามีทั้งหมด12 ถัง1ถังเนี่ยความจุ 2,500 ลูกบาศก์เมตรเนื่องจากเรารัน24 ชั่วโมงแร่น้ำโคลนที่มันเข้าถังที่1กว่ามันจะไปออกถังสุดท้ายเนี่ยระยะที่เรามีเว
วลาที่จะดึงทองเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก30 ชั่วโมง อ๋อแสดงว่า ของใหม่เข้าของเก่าออก ต่อเป็นรีเลย์กันอย่างนี้เหรอครับ เป็นอนุกรมเลยครับ อ๋อ เข้าถังที่1ไหลไป2 3 4 5 6 จนกระทั่งออกหมด ผมนึกว่า1ถังทำ1แบตช์ อ๋อไม่เรารันต่อเนื่องเลยครับ แล้วไอ้ถ่านกำมันเราเติมไปในช่วงไหน มี ครับ อยู่ทุกถังเลย เหมือนการกรองน้ำเลย คือเราปล่อยให้น้ำผ่านไปไอ้ถ่านกำมันทุกอันเนี่ยก็กรองดูดไปเรื่อยๆแสดงว่าอันแรกๆน่าจะเข้มข้นมาก ถูกต้องตัวที่เราจะดึงไปแยกทองก็คือจะเป็นถังแรก เพราะว่าเม็ดถ่านที่อยู่ปลายทางมันถูกดึงทองไปเยอะต้นทางใช่ไหมครับปลายทางมันก็จะเหลือน้อยละตัวเม็ดถ่านที่อยู่ปลายทางมันก็จะเก็บทองได้น้อย เราก็จะสูบสวนทางขึ้นมา มันก็จะเก็บทองมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายที่มันอยู่ถังที่1เนี่ยเราถึงจะเอาไปแยกทอง ถ่านกำมันบอกว่าเอาไปต้มเพื่อจะดึงทองออกมา แล้วหลังจากนั้นเราทำไงกับมันต่อครับ เราสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้ หลังจากที่เราดึงทองออกไปแล้วปุ๊บเขาเรียกว่าไปปรับสภาพมันนิดนึงเราไปเอาเข้าเตาเผาคล้ายๆกับเหมือนโรงปูนซีเมนต์แต่เตามันจะสั้นนิดนึงคือเผาเติมน้ำนิดนึงปรับสภาพมันแล้วเราก็เอากลับมารีไซเคิลใหม่พอเราได้น้ำทองมาปุ๊บก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ละขั้นตอนก็คือทำยังไงถึงจะดึงทองออกจากน้ำได้ เราก็จะเอาน้ำทองถ้าเห็นนะครับก็จะเป็นน้ำอยู่ในเซลล์ไฟฟ้าตัวนี้เซลล์ตัวนี้เราจ่ายกระแสไฟเข้าไปมันก็เป็นขั้วบวกขั้วลบตัวโลหะทองที่อยู่ในน้ำเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโลหะมันมีประจุบวกมันก็จะไปวิ่งเข้าหา ประจุลบ ลบซึ่งที่เห็นข้างหน้าตัวนี้คือขั้วไฟขั้วลบตัวอนุภาคทองเนี่ยก็จะมาเกาะอยู่ตามขดลวดตรงนี้ตัวนี้คือขดลวดสแตนเลสขดลวดเหล็กกล้าไร้สนิม หมายความว่าเมื่อน้ำทองเข้ามาแช่อยู่ในนี้ ทองก็จะมาเกาะกับไอ้เจ้าตะแกรงอันนี้ ขดลวดตัวนี้ใช่ครับ แล้วเมื่อเสร็จโปรเซสปั๊บยกขึ้นมาก็คือมันจะเป็นทองเกาะเลยเหรอครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นโคลนดินติดเราจะไม่เห็นเป็นสีทองสิ่งที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นทั้งทองคำแล้วก็เงินที่ได้มา2ตัวพร้อมกัน อ๋อ แต่เรายังมองไม่เห็นเราจะไม่เห็นเป็นสีทองเลยจะเป็นลักษณะเป็นโคลนดิน แสดงว่าทั้งทองทั้งเงินเนี่ยทำประจุ เหมือนกัน ก็ยังถืออยู่เป็น เป็นบวกทั้งคู่ ใช่ จะมาเกาะอยู่ที่ ถูกต้อง แผงลบอันนี้ สินแร่เราเนี่ยมันมีทั้งทองคำและเงิน เวลาเราแต่งแร่เนี่ยที่จะได้ก็คือจะได้ทั้งทองคำแล้วก็เงินพร้อมกัน ตัวนี้เป็นน้ำทองที่เราดึงเอาจากเม็ดถ่านจะเห็นว่าสีมันจะออกเหลืองๆนิดนึงอันนี้จะเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นทองสูง อันนี้อาจจะประมาณสัก50 ส่วนในล้านส่วน มีทองบวกเงินอยู่ในนี้ประมาณ 50 ทอง 50 เงินอาจจะประมาณ5เท่า250 ซึ่งอันนี้จะเป็นกระบวนการเขาเรียกว่าไม่ได้ทำงานต่อเนื่องจะทำเป็นชุดก็ใช้เวลาอาจจะสัก10 ถึง 12 ชั่วโมงพอจบ1รอบมีน้ำทองชุดใหม่มาเราก็มาป้อนใหม่เป็นรอบที่2รอบที่3ไปเรื่อยๆ แล้วปกติสมมุติว่าเราจบโปรเซส 12 ชั่วโมงแล้วของแบตช์เนี้ยยกขึ้นมาปุ๊บแล้วเราทำอะไรกับเจ้าโคลนที่มันติดขึ้นมาครับ ปกติเราจะไม่ได้ล้างทุกวันใน1อาทิตย์เราจะยกขึ้นมาล้างความหมายของการล้างคือ เราจะใช้น้ำฉีดเพื่อเอาตะกอนทองคำและเงินเนี่ยให้มันตกลงข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บจากข้างล่างเอา แต่ฉีดมาก็จะกลายเป็นโคลน หน้าตาเป็นโคลนเลย ไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าอันนี้คือทองอันนี้คือเงิน พอเราฉีดล้างตามรอบที่กำหนด เราก็จะเดลงข้างล่าง มันจะมีทั้งโลหะทั้งน้ำอยู่ เราก็จะไปใส่รถไว้สำหรับกรองน้ำออก พอกรองออกปุ๊บเราก็จะได้เป็นเหมือนกับโคลนหมาดๆได้ตัวนี้ปุ๊บก็เอาเข้าตู้อบไว้1คืนแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็เอาตัวเค้กแห้งตัวนี้ครับไปเข้ากระบวนการหลอมหน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสามารถจับได้นะ อันนี้เราเรียกเขาว่าอะไรครับพี่ อันนี้เราจะเรียกเป็นเค้กแห้งแล้วครับเพราะว่าเราไปอบมาแล้วตัวเนี้ยเตรียมที่จะใส่ในเตาหลอม เพื่อหลอมมาเป็นแท่งโลหะทองคำและเงิน ที่เราเรียกว่าแท่งโดเล่มันก็เหมือนเป็นลักษณะดินนะพี่ลองจับดู เหมือน แต่ว่ามันจะหนัก หนักกว่าดินปกติทั่วไปอยู่หน่อยนึง อาจจะลองยกทั้งถุงก็ได้หนักนิดนึงนะครับ โอเคครับพี่ถือดูเหมือนไม่หนัก เอาเรื่องอยู่ ซึ่งตัวเนี้ยครับมันจะมีทั้งทองคำมีเงินแล้วก็อาจจะมีแร่ธาตุอื่นๆที่เราไม่ต้องการ พอเราใส่ในเตาหลอมปุ๊บเราจะมีการเติมสารเคมีช่วยหลอม ตัวสารเคมีช่วยหลอมเนี่ยครับหน้าที่2อย่างก็คือพอทองกับเงินมันหลอมละลายละมันจะแยกชั้นพวกมลทิน อาจจะมีพวกเหล็กทองแดงให้มันลอยอยู่ข้างบน หน้าที่ที่2ก็คือตัวสารเคมีที่เราเติมเนี่ยมันจะลอยอยู่ข้างบนมันก็จะกักอุณหภูมิทำให้เวลาเราหลอมเนี่ยมันใช้เวลาน้อยลง แล้วพอเราหลอมเสร็จเนี่ยมันจะแยกทองกับเงินออกมาได้ไหมครับหรือมันอยู่ด้วยกัน ทองกับเงินจะอยู่เนื้อเดียวกัน แต่ที่เป็นสิ่งสกปรกจะลอยอยู่ข้างบนดังนั้นตอนที่เราเทเนี่ยเราจะเทให้มันล้นออกจากเบ้าก่อน พอสีเนี่ยสีเนื้อโลหะเนี่ยเราจะเห็นมันจะออกเหลืองสว่างมันจะไม่ใช่แดงแบบเหมือนแดงลาวานั่นคือเนื้อโลหะละเขาก็จะเทลงเบ้าให้มันเต็มแต่ละเบ้า ว่าแต่เวลาพูดคำว่าหลอมเนี่ยอุณหภูมิมันเท่าไหร่อะครับ ตัวนี้เราใช้ประมาณ 1,300 1,350 องศา 1,300 เซลเซียส ถึงจะหลอมได้ ใช่เพราะจะต้องอุณหภูมิสูงกว่าทองกับเงินที่มันจะหลอมเหลว มาแล้วโอ้โหเดี๋ยวโอ้ติดไฟแล้ว
โอ้โห คือเวลาเผาทั้งถุงแบบนี้เลย ถ้าสังเกตดูครับเตาตัวเนี้ยเราใช้ LPG แล้วเราต้องมีการอัดลมเข้าไป มันก็จะมีแรงลมดันขึ้นไปข้างบนดังนั้นถ้าเราเทเป็นผงไปเนี่ยโอกาสที่ทองกับเงินเนี่ยครับมันจะฟุ้งลอยออกไปก็มีความเป็นไปได้ เราก็เลยต้องใส่ไว้ในถุงตอนนี้ก็กวนให้เนื้อมันเข้ากันก่อนที่เตรียมที่จะเทใส่เบ้า โอ้โหไอ้วัตถุที่เราใช้กวนนะครับเราเอาอะไร อันนี้เป็นแค่แท่งเหล็กธรรมดาพอเรากวนไม่นานมันก็จะไม่ละลาย เวลาที่เราเผาครับใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับกว่าจะเท ประ ได้ มาณ 3-4 ชั่วโมงที่เราเห็นตอนเนี้ยครับพนักงานเขามาเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วตัวผงเนี่ยเราก็ทยอยใส่พอมันเริ่มละลายใช่ไหมครับเริ่มหลอมเราก็ทยอยใส่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงถึงจะพร้อมที่จะเท มาแล้วโอ้มาเป็นเหมือนน้ำลาวาเลยนะสีส้มๆสะท้อนแสง เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับว่าสีเนี่ยตอนนี้เราเห็นเป็นสีส้ม แต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะออกมาเนี่ยมันจะออกเป็นสีเหมือนสีเงาสีเงินสีออกเหลืองๆอันนี้คือยังเป็นสารเคมีที่เราเติมตอนช่วยหลอมอยู่ อ๋อนี่ยังไม่ใช่เนื้อทอง ยังไม่ใช่เนื้อโลหะ ถ้าจะมีสักครั้งในชีวิตที่บอกว่าใกล้กับลาวาขนาดไหนก็คืออันนี้นะ ใช่ความร้อนน่าจะพอๆกัน แล้วตะกี้บอกว่ามีต้องรอให้เขาเย็นตัวลงเนี่ยครับด้วยความร้อนขนาดนี้ครับอีกนานไหมครับกว่าเขาจะเย็นตัวหรือเราต้องเร่งยังไงไหมครับ ถ้าเป็นตรงกลางเนี่ยประมาณสัก 15 นาทีก็เย็นแล้ว แต่เดี๋ยวตอนที่โลหะเทลงเบ้าอะครับก็ประมาณสัก 5 นาทีก็จะเป็นก้อนแดงๆเราก็จะเคาะออกจากเบ้ามาแช่น้ำลดอุณหภูมิแล้วก็ทำความสะอาดก็ถือว่าเสร็จสิ้น แสดงว่าไอ้น้ำที่หกกระเด็นกระดอนไปเนี่ยยังไม่ใช่เนื้อทองไม่ต้องซีเรียส ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างเราก็จะเก็บหมดเพราะว่าข้างล่างก็จะมีถาดรองอยู่กรณีถ้ามันมีเนื้อโลหะกระเด็นลงไปข้างล่าง อ๋อนี่ไงสีมันเริ่มออก เห็นไหมครับสีเปลี่ยนแล้ว ขาวๆแล้ว ครับ เปลี่ยนละ นี่แหละครับ สีมันออกมาเป็นเงินครับ ที่เห็นเป็นสีเงินเพราะว่าแท่งโลหะของเราเนี่ยครับสัดส่วนจะมีทองคำประมาณแค่ 10%อีก 90%จะเป็นเงิน เห็นปะ อย่างนี้จะเห็นชัดเจนว่าเป็นเนื้อโลหะละ ไอ้ส่วนที่เราอยากได้คือส่วนโลหะที่เย็นเร็วตะกี้ เนี่ยครับที่ ถูกไหม ที่เทลง ที่ ใน เขา เตา แกะออก นี่ ไป ใช่ครับ โอ ผ เ ม เหมือนมันจะแข็งตัวเร็วด้วยนะครับ ไม่นานครับไม่กี่นาทีแค่นั้นเองครับในระหว่างที่เทเนี่ยครับพนักงานของเราจะมีการเก็บตัวอย่าง เราจะใช้หลอดแก้วลักษณะมันเป็นหลอดแก้วสุญญากาศพอเราหลอดแก้วเนี้ยจุ่มไปในน้ำโลหะเนี่ยมันจะดูดขึ้นมาเป็นแท่งเพื่อที่เอาไปวิเคราะห์ว่าชุดเนี้ยที่เราเทเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ทองกับเปอร์เซ็นต์เงินเท่าไหร่แล้วขณะเดียวกันก็ต้องเก็บตัวอย่างให้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการ เพื่อไปคำนวณหาเพื่อจ่ายค่าภาคหลวงเพื่อไปคำนวณเปอร์เซ็นต์เงินกับเปอร์เซ็นต์ทองใช่ไหมครับก็คือทองคำมีกี่กรัมณวันที่จ่ายค่าภาคหลวงอัตราราคาทองเท่าไหร่คำนวณออกมาเป็นมูลค่า แล้วก็จ่ายเป็นผลประโยชน์ตอบแทนให้กับรัฐเราเรียกว่าค่าภาคหลวง ก็เหมือนกับเป็นภาษีอันหนึ่งถูกไหมฮะ ใช่ครับซึ่งถ้าเป็นโลหะเงินจะฟิก 10% ของราคาโลหะเงิน แต่ถ้าเป็นทองเนี่ยจะคิดเป็นอัตราก้าวหน้าเหมือนอัตราก้าวหน้าภาษีแต่อ้างอิงกับตัวราคาทองคำณวันที่เราจะชำระ คำว่าอัตราก้าวหน้าคือก้าว ก็ หน้า จะมี ยังไง อั พี่ ตราเช่น ราคาทองสมมติ0ถึง250 บาทต่อกรัมไม่มีละตอนนี้250 บาทสมัยก่อนอาจจะ 5% 200ถึง5เหมือนอัตราภาษีครับอัตราก้าวหน้า ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับวันนี้ราคาทองเท่าไหร่ 50,000 กว่า 55,000 ถ้าทองเราก็จ่ายเกือบประมาณสักเกือบ 20% เกือบ 20% ของมูลค่า ก็ประมาณสัก10,000 กว่าบาท ถ้าจาก 1 บาทใช่ไหม ใช่ จาก1 บาท ถามว่าของเราเนี่ยถ้าเทียบกันกับทั่วโลกเนี่ยถือว่าเราน่าจะติดระดับต้นๆของโลกในเรื่องของการจ่ายค่าภาคหลวงให้กับรัฐ แล้วตอนที่เราทำสัมปทานอันนี้ครับเราต้องประมูลต้องจ่ายด้วยไหมครับ มันจะเป็นวิธีการคำนวณอีกแบบหนึ่งเราจะคำนวณโดยดูว่าสมมติแหล่งแร่ที่นี่นะครับอัคราเนี่ยมีปริมาณทองคำกับเงินเท่าไหร่แล้วก็คำนวณตามตัวอัตราที่ทางหน่วยงานราชการกำหนดไว้ก็เป็นเงินก้อนแรกก่อน อันนี้ก็จะเป็นก้อนที่2อีกก้อนหนึ่ง ใช่ครับ มีทั้ง Fixed Cost และ Variable ถู Cost กต้อง แล้วตัวหม้อหลอมเนะครับต้องใช้วัสดุอะไรมันถึงทนความร้อนได้ถึง1,000 องศา มันจะเป็น ซลซียส ตัวเขาเรียกเป็น crucible คือตัวหม้อเนี่ยพิเศษจะมีในส่วนของพวกเซรามิกพวกกาไฟต์แต่พวกเนี้ยครับใช้งานอาจจะได้ประมาณสัก20 ครั้ง ใช้ไปมันก็จะบางลงเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยน ตอนนี้ก็จะเอาออกจากเบ้าแล้ว โอ้โห เจ้าก้อนนี้พี่เรียกมันว่าโดเล่ โดเล่มันเป็นชื่อเฉพาะของตัวแท่งโลหะที่มีทองกับเงินผสมกัน เคาะเสร็จโยนลงน้ำ ให้มันเย็นตัวลงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาทำความสะอาดให้ผิวมันเรียบ แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วครับตัวนี้ ครับดูแล้วยังมีแบบความดำๆถ่านๆอยู่กับขอบไม่เป็นไรถูกไหมฮะอันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นตัวครับเจ้าหน้าที่เขาจะเอามันจะเป็นปืนไว้ขัดผิวไล่พวกดำๆออกไอ้พวกดำๆก็คือที่เราเติมไปตอนแรกพอมันเย็นตัวมันก็จะเหมือนกับผลึกแก้ว เราต้องเอาตรงนี้ออกก่อน ซึ่งสารที่เราใช้ช่วยหลอมเหล่านั้น เราสามารถเอามา reuse เรื่อยๆได้ไหมครับพี่ ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วคือตรงนั้นน่ะมันอาจจะมีเนื้อโลหะเป็นเม็ดๆปนอยู่ใน
นื้อของตัวสารช่วยหลอมตรงเนี้ยเราจะเอากลับเข้าไปในส่วนของกระบวนการผลิต เริ่มต้นใหม่เพื่อไม่ให้ เอาไป มี บดให เว ม่ ส เอาไปบดแล้วก็ไปดึงตัวทองกับเงินที่มันอาจจะติดอยู่กลับมาใหม่ทุกอย่างมันไม่มีการทิ้ง แล้วเราดึงยังไงครับในเมื่อมันเป็นโอ้โหแก้วขนาดนี้เราจะรู้เหรอครับว่าในนั้นมันกระจิตเดียว เราจะเอาเข้าตัวขั้นตอนการบดละเอียดไปบดใหม่ แล้วก็ใช้สารเคมีดึงตัวทองกับเงินออกมาจากตัวพวกนี้อีกทีหนึ่ง ว่าง่ายๆเก็บทุกเม็ด เก็บทุกเม็ด อย่างเศษบนโต๊ะนี่ก็ห้ามทิ้งถูกไหมฮะ ไม่ทิ้งครับแม้กระทั่งพวกน้ำทุกอย่างในนี้ก็คือ ต้องเอาไปกรองใหม่ รีไซเคิลกับในแพลนหมดเลยกับในโรงงานหมดเลย อันนี้พอเย็นก็เอาขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะไอ้ก้อนนี้ที่เราเห็นนี่หนักประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 10 กิโล 10 แต่ กิโล ถ้าก้อนตรงกลางเนี่ยครับใหญ่สุดเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 12 กิโล 10 ถึง 12 กิโลเนี่ยในนั้นมีอะไรอยู่บ้างครับถึงขั้นตอนเนี้ย คร่าวๆจะมีทองคำประมาณ 10%อัลติมงม 90% ก็คือโลหะเงิน89 ก็ได้ แล้วก็อาจจะมีเหล็กทองแดงบนนิดหน่อยไม่เกิน 1% ก้อนละ10 โลมีทองคำ 10%แปลว่าก้อนหนึ่งมีทองคำ 1 1 โลโอ้ทองค ตอนนี้ ำ1 โลในวันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ3 ล้านกว่าๆ 3 กับ ล้าน 4 7 ล้าน เดี๋ยวนะยังมีแร่เงินอีกเงินนี่มีค่าเท่าไหร่ครับ เงินนี่ประมาณสัก 3-4 แสนก้อนหนึ่งก็ประมาณ 4 4 ล้า ล้าน น อ่ะเดี๋ยวนะตรงนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คนละ 2 ก้อนแล้วเงียบๆเลยแล้วแยกเลย แต่เห็นพี่ป้อมบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่จากภาครัฐมาด้วยเสมอเวลาที่เราหลอมหรืออะไร ใช่ พวกนี้ ใช่ ใช่ เจ้า ไห ห มค น้า รับ ที่ก็จะรออยู่ห้องข้างหลังเรา ก็จะมาดูในเรื่องของการหลอม แล้วก็กรณีที่เรามีการส่งไปโรงสกัดเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาดูด้วยทุกครั้ง เพราะมันมีผลประโยชน์ของแผ่นดินอยู่ตรงนี้แหละ ใช่ถูกต้อง เพราะว่าเราต้องจ่ายไอ้ตัวภาคหลวง ค่าภาคหลวง แล้ววันหนึ่งอย่างเงี้ยครับเราหลอมบ่อยไหมฮะ เราจะหลอมอาทิตย์ละ1 ครั้ง คือ อาทิตย์ละ ทุกวัน 1 พฤหัสแล้วเราจะส่งวันศุกร์ส่งไปโรงสกัดที่อมตะนครที่ชลบุรี แต่ชุดที่เราส่งวันศุกร์เนี่ยครับไม่ใช่ชุดที่เราหลอมวันนี้ มันต้องเป็นชุดก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันจะมีขั้นตอนในเรื่องของการจ่ายค่าภาคหลวง ต้องชำระค่าภาคหลวงให้เสร็จสิ้นก่อนได้ใบอนุญาตมาถึงจะสามารถส่งไปโรงสกัดที่อื่นได้ หมายความว่าการจ่ายค่าพักหลวงมันเป็นการจ่ายรายวีครายเดือนเหรอครับ จ่ายทุกครั้งที่หลอ ทุ ม ก batch แต่มันก็จะต่อเนื่องเพราะว่าเราหลอมทุกอาทิตย์ใช่ไหมครับ ครับ มันก็จะมีการจ่ายทุกอาทิตย์ดังนั้นชุดที่เราจะส่งพรุ่งนี้เนี่ยยกตัวอย่างนะครับจะเป็นชุดที่เราหลอมเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วเพราะต้องใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ในขั้นตอนการเดินเรื่องเอกสารเรื่องการชำระค่าภาคหลวง ทีนี้พอเราได้ก้อนนี้แล้วก้อนนี้มันจะไปไหนต่อครับจากนี้ไป พอเราทำความสะอาดเสร็จใช่ไหมครับเรากึ่งลมให้มันแห้งก่อนไล่ความชื้นก่อนเสร็จแล้วเราจะเอาเก็บเข้าไปในตู้เซฟพอเก็บปุ๊บดำเนินขั้นตอนการจ่ายค่าภาคหลวงอะไรครบถ้วน ติดต่อบริษัทที่จะมารับขนส่งบริษัทที่เราใช้นะครับก็จะมีในเรื่องของการเอาแท่งโลหะตัวนี้ใส่ซีลถุงพลาสติกใส่ในกล่องพลาสติกซีลล็อกพอล็อกแล้วจะไม่มีใครเปิดได้แล้ว จนกว่าจะไปถึงปลายทาง คำว่าปลายทางก็คือโรงงานที่แปรรูปก้อนโดเล่แยกทองแยกเงิน ใช่ จะเป็นโรงงานสกัด เพราะว่าตัวนี้คือ Final Product ผลิตภัณฑ์สุดท้ายของอัคราเราส่งไปเนี่ยหน้าที่ก็คือต้องไปแยกเป็นทองคำบริสุทธิ์กับเงินบริสุทธิ์ 99.99% พอเขาแยกเสร็จปุ๊บเขาก็จะขายในตลาดบ้านเรา เพราะว่าความต้องการใช้โลหะทองคำกับเงินในบ้านเราเนี่ยยังสูงอยู่ เราไม่จำเป็นต้องส่งออกเมืองนอกตรงนี้ก็จะไปทดแทนในส่วนที่บ้านเรายังต้องนำเข้าทั้งทองคำทั้งเงิน โรงงานที่แปรรูปเจ้าก้อนโดเล่เนี่ยครับเป็นของเครืออัคราป่ะครับหรือว่าก็เป็นลูกค้าแยกไปเลย ม่ใช่ครับเป็นบริษัทเอกชนที่เราดูไว้หลาย ๆ เจ้า แล้วเราตัดสินใจเลือกเจ้านี้ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราส่งไปแยกที่เมืองนอกที่ประเทศฮ่องกงแต่ตอนเนี้ยภาครัฐมีนโยบายใหม่ อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจกลางน้ำเพราะถือว่าเราเนี่ยเป็นต้นน้ำก็เลยมีกฎระเบียบใหม่ว่าเราต้องส่งภายในประเทศ เราก็เลยต้องหาโรงสกัดภายในประเทศ แอบถามว่าเวลาที่เราได้ก้อนโดเล่มาเนี่ยเราขายในราคายังไง และหรือว่าเขาต้องไปทำการแลบก่อนแล้วค่อยตีราคาคืนมาให้เรา โอเค จะมีขั้นตอนนี้ครับ เราทราบผลวิเคราะห์เพราะเราวิเคราะห์โดยแลบของเราเองว่าชุดเนี้ยสมมุติว่ามีทองคำ50 กิโล มีเงินอยู่ 500 กิโลกรัม เวลาเราส่งไปเนี่ยเขาจะไม่ทราบผลวิเคราะห์ของเรา หน้าที่เขาคือเขาต้องไปทำการสกัดแล้วส่งผลวิเคราะห์กลับมาให้เราก่อน ถ้าผลวิเคราะห์มันแมทช์กัน มันอยู่ในเกณฑ์ที่เรากำหนด เราก็บอกเราโอเค กับผลวิเคราะห์คุณ ก็เรียกว่าเซตเทิลปริมาณโลหะทองคำกับเงิน พอถึงวันที่เราจะขายเราจะอ้างอิงราคาณวันที่เราต้องการจะขาย เราก็จะดูจากเว็บไซต์ของประเทศไทยยกตัวอย่างมันจะมีหลาย ๆ เจ้า แต่ก็จะมีเจ้าหนึ่งที่ตกลงกันว่าเราจะใช้ราคานี้ เราก็ดูราคาปุ๊บก็ตกลงกันว่าเราจะขายที่ราคาแค่นี้สำหรับราคาทอง ราคานี้สำหรับราคาเงิน ถ้าราคามันแมทชิ่งกันปุ๊บก็ถือว่าเซตโต มีไหมฮะช่วงไหนอุ้ยราคาวีคนี้มันขึ้นเหลือเกินเก็บไว้สักหน่อยนึง เราใช้วิธีว่าถ้าเราสรุปผลวิเคราะห์ได้ปุ๊บเราจะขายเลย มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย สมมติว่าถ้าเรามองว่าราคามันจะขึ้นเราไม่ขายในขณะเดียวกันถ้าราคามันลงเราก็เสียโอกาส สงสัย
มาอย่างนึงนานแล้วเวลาเราบอกว่าทองคำ 99.99% นะครับอีก 0.01 มันคืออะไรอ่ะ มันก็อาจจะมีเป็นโลหะปนเช่นโลหะเงินที่ปนอยู่ในนั้นก็เป็นไปได้ในโลกนี้ครับจะมีแลบที่สามารถสกัดเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะเต็มที่คือ 96 ตัวแต่มันไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นแล้วเพราะว่าถ้าได้ระดับ 99.99% เนี่ยมันถือว่าโอ้โหบริสุทธิ์สุดๆละ สิ่งที่เห็นตอนนี้ครับเป็นคล้ายๆทูบแล้วก็หมุนแล้วก็จี้เข้าไปแบบเหมือนปั่นใช่ไหมครับมันเป็นการหมุนใช่ไหมฮะ มันหมุนด้วยทั้งขัดสีแล้วก็มีการกระแทกด้วย เพื่อเราจะเอาคราบดำๆตรงนี้ออกที่ทำแบบนี้เพราะว่าตรงกลางมันจะไม่มีดำๆใช่ไหมครับมันมีแค่ขอบๆถูกไหมครับ เราต้องพยายามทำให้มันสะอาดที่สุดถ้าเราส่งไปโรงสกัดพอไปเข้ากระบวนการเขาอันที่หนึ่งน้ำหนักมันจะหายเพราะเราทราบน้ำหนักที่เราส่งมันก็จะมีปัญหาว่าน้ำหนักมันต่างกันอันที่สองพอเอาเข้าโรงงานสกัดเขาปุ๊บพวกนี้มันจะไปทำให้ระบบการสกัดเขามีปัญหา เราเลยต้องมั่นใจว่าก่อนที่เราจะส่งไปให้เขาเนี่ยเราต้องทำให้มันสะอาดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วเวลาดูง่ายๆครับทองคำแท้ทองคำปลอมดูยังไงพี่ ถ้าเป็นปัจจุบันนะครับดูค่อนข้างจะยากมันมีวิธีการเลียนแบบเยอะสมัยนี้อย่างที่ทราบกันวิธีที่ได้มาตรฐานสุดก็คงต้องใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ก็อาจจะใช้เป็นเหมือนกับการเอ็กซเรย์หรืออาจจะต้องใช้เป็นวิธีทางเคมีเพื่อความแน่ใจอย่างที่ทราบเมื่อช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีข่าวว่ามีคนเลียนแบบทำทอง ขายทองแล้วบอกว่าทองแท้ ใช่ครับ พอเผาออกมาอ้าวไม่ใช่ แต่ถ้าเราเป็นในฐานะของผู้บริโภคเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าถ้าต้องการซื้อครอบครองเราก็หาร้านที่ได้รับรองมาตรฐานไว้ใจได้ก็จะชัวร์ที่สุด อ้าวครบถ้วนทุกขั้นตอนของเหมืองทองอัคราตอนนี้เรารู้หมดละแต่ก่อนจะจากไปวันนี้ขออย่างได้ไหมพี่ขอลองยกหน่อยได้ปะ ได้เลยครับ นึกว่าจะขอกลับบ้าน ใครจะเริ่มก่อนดีครับแค่นี้นะครับ เอาหน่อยมาครับ ก้อนละ4 ล้าน ก้อนละประมาณ4 ล้านนะนัท ว้าว โอ้โห โอ้มือเดียวด้วย เป็นไง ก็เหมือนแบบ แน่4 ล้าน4 ล้านระวังแหลมไหมเออ หนักหนักมากคดถือนะหนักมากหนักมากหนักมาก ในบรรดาโลหะในโลกนี้ครับทองคำถือว่าความหนาแน่นแล้วก็มวลมันท็อปเลยป่ะครับพี่ หรือมัน ถื มี อ โล ว่า หะ สูงถือว่าสูงมากครับ จะเห็นว่าด้วย ด้วยขนาดแค่เนี้ย น้ำหนัก ปริมาตรแค่นี้แต่มวล ใช่ หนักมาก ใช่ครับ หนักมาก วันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับ ครับผม ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ ทั้งทีมงานของเหมืองทองอัคราด้วยเนาะยังไงถ้ามีคลิปต่อไปแสดงว่าเรา4 คนปล้นไม่สำเร็จ แต่ถ้าเราไอซีรีส์ได้หายไปแล้ว ก็เจอกันตามประเทศ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันบ้านช่างทองนะโม มีคนแบบชอบเผาตีราคาคอนเทนต์ผมชอบดูคอนเทนต์แบบอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นคนร่อนทอง ร่อนทองน่าจะคนละแบบกับที่นี่เลยใช่ไหมครับ คน พี่ ละแบบครับคนละแบบที่นี่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ มันเล็กมาก แต่ถ้าเป็นร่อนทองมันก็จะเป็นการ มันต้อง เกิด เห็น อีกแบบหนึ่งใช่ เป็น อาจจะเห็นเป็น ผงๆมา เก เล ล็ด ย เป็นอะไรอย่างนั้น ได้ครับ โอเคได้ ลา ค กั รั น บ ไปขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ